ปลามหาภัยเสียงโวยวายของชาวบ้านดังก้องริมแม่น้ำสายบุรีเมื่อร่างไร้วิญญาณของเด็กชายวัย10 ขวบถูกลากขึ้นจากน้ำบาดแผลชะกันตามร่างกายบ่งบอกถึงการถูกโจมตีจากสัตว์น้ำที่ดุร้ายมันเกิดขึ้นอีกแล้วปลาพวกนั้นไม่เหลืออะไรไว้ให้เราเลยทั้งปลาทั้งคนมันกินหมดดร.ภากรนักวิจัยประมงจากมหาวิทยาลัยในจังหวัดยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่กำลังโกรธแค้นใบหน้าของเขาซีดเผือดความรู้สึกผิดและหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขารู้ดีว่าเขาคือต้นเหตุของโศกนาฏกรรมนี้เรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อ2 ปีก่อนเขาได้ลักลอบนำปลาเขี้ยวทองจากลุ่มน้ำในป่าทึบแห่งหนึ่งมาเพาะเลี้ยงในห้องทดลองด้วยความหวังว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ปลาชนิดนี้และอาจพัฒนาเป็นแหล่งโปรตีนราคาถูกสำหรับชุมชนแต่เขาไม่เคยคาดคิดว่าปลาตัวเล็กๆเหล่านั้นจะกลายเป็นฝูงปลานักล่าที่ดุร้ายกินทุกสิ่งที่ขวางหน้าและแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วจนควบคุมไม่ได้ขณะที่ชาวบ้านกำลังร่ำไห้และสาปแช่งปลาร้ายดร.ภากรรู้ดีว่าเขาต้องตัดสินใจจะยอมรับผิดและเสี่ยงกับผลที่ตามมาหรือจะเก็บความลับนี้ต่อไปและปล่อยให้โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในขณะเดียวกันที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทอาหารสัตว์ในตัวเมืองนายทุนใหญ่กำลังยิ้มอย่างพึงพอใจ ไอ้เจ้าปลาเขี้ยวทองนี่แหละจะเป็นทองคำของเราอย่างดีเขาพูดพลางมองแผนการขยายการตลาดที่วางอยู่บนโต๊ะเรื่องราวของปลาเขี้ยวทองเพิ่งจะเริ่มต้นและมันกำลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของผู้คนและระบบนิเวศทั้งลุ่มแม่น้ำเช้าวันต่อมาดร.ภากรนั่งอยู่ในห้องทำงานที่มหาวิทยาลัยมือของเขาสั่นเทาขณะเปิดอ่านรายงานล่าสุดเกี่ยวกับการแพร่กระจายของปลาเขี้ยวทองตัวเลขบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ทำให้เขารู้สึกหนาวสะท้านประชากรปลาพื้นถิ่นลดลง 70% ในเวลาเพียงไม่นานเสียงเคาะประตูดังขึ้นนางสาวสมฤดีนักศึกษาปริญญาโทของเขาเดินเข้ามาพร้อมกับแฟ้มเอกสารอาจารย์คะหนูมีข้อมูลใหม่การสำรวจภาคสนามค่ะเธอพูดพลางกับยื่นแฟ้มให้สถานการณ์แย่ลงกว่าที่คิดชาวประมงพื้นบ้านเริ่มออกหาปลานอกเขตแล้วค่ะบางคนถึงขั้นย้ายถิ่นฐานเลยทีเดียวนะคะดร.ภากรถอนหายใจอย่างหนักก่อนจะพูดขึ้นว่าผมเข้าใจแต่เราก็ต้องระวังอย่าให้ใครรู้ว่าเรากำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่แต่อาจารย์คะถ้าเราไม่บอกความจริงปัญหามันก็จะยิ่งลุกลามนะคะก่อนที่ดร.ภากรจะตอบโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นเป็นสายจากผู้ว่าราชการจังหวัดคุณหมอครับผมต้องการคำตอบชาวบ้านกำลังโวยวายพวกเขาบอกว่าปลาประหลาดพวกนี้มาจากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์คุณพอจะรู้เรื่องนี้บ้างหรือเปล่าเออผมผมจะรีบตรวจสอบให้นะครับหลังจากวางสายเขาก็หันไปมองสมฤดีด้วยสีหน้าที่วิตกกังวลขณะเดียวกันที่ท่าเรือประมงพื้นบ้านผู้ใหญ่สนกำลังพยายามระงับความโกรธของชาวประมงที่ไม่สามารถจับปลาได้เลยในรอบหลายวันที่ผ่านมาพี่น้องใจเย็นๆก่อนเราต้องร่วมมือกันหาทางแก้ปัญหาไม่ใช่มาทะเลาะกันแต่เสียงตะโกนของชายคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่าแก้ยังไงล่ะในเมื่อปลาบ้านั่นมันกินทุกอย่างแม้แต่ลูกหลานเราก็ยังไม่ปลอดภัยเลย
ความโกลาหลเริ่มก่อตัวขึ้น เมื่อมีเสียงเรียกให้ใช้ยาเบื่อกำจัดปลาเขี้ยวทองทั้งหมดโดยไม่สนใจผลกระทบต่อระบบนิเวศในขณะเดียวกันที่สำนักงานบริษัทอาหารสัตว์นายทุนใหญ่ก็กำลังประชุมกับทีมงานนี่คือโอกาสทองของเราปลาเขี้ยวทองพวกนี้โตเร็วมากมันแข็งแรงและมีโปรตีนสูงเราจะเป็นผู้นำในตลาดอาหารสัตว์โลกทีมงานพยักหน้าเห็นด้วยแต่มีเสียงกระซิบจากมุมห้องว่าแล้วถ้ามันหลุดออกไปล่ะครับนั่นมันไม่ใช่ปัญหาของเราแค่ทำธุรกิจส่วนเรื่องอื่นให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลไปสิค่ำวันเดียวกันนั้นดร.ภากรนั่งอยู่ที่ริมแม่น้ำสายบุรีมองดูพระอาทิตย์ตกดินสีแดงฉานเขารู้ว่าเวลากำลังจะหมดและเขาต้องตัดสินใจจะปกป้องตัวเองหรือยอมรับความผิดเพื่อช่วยแก้ปัญหาก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปเสียงโทรศัพท์ดังกึกก้องในร้านกาแฟเล็กๆริมแม่น้ำสายบุรีภาพข่าวแสดงให้เห็นฝูงชนกำลังประท้วงที่หน้าศาลากลางเรื่องปลาดุร้ายตัวนี้ดร.ภากรนั่งอยู่มุมร้านมือกำแก้วกาแฟแน่นเขารู้สึกเหมือนถูกกดดันจากทุกด้านทั้งจากมโนธรรมของตัวเองความคาดหวังของลูกศิษย์อย่างสมฤดีและแรงกดดันจากสังคมอาจารย์คะหนูได้ข้อมูลใหม่มาค่ะมีรายงานว่าพบปลาเขี้ยวทองในแม่น้ำสาขาแล้วมันกำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่เราคาดการไว้มากผมรู้ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องก่อนที่เขาจะพูดจบเสียงโวยวายก็ดังขึ้นจากด้านนอกชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังเดินขบวนตามถนนนำโดยผู้ใหญ่สนไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์บ้าออกมารับผิดชอบซะดีๆเสียงตะโกนดังลั่นไปทั่วท้องถนนดร.ภากรและสมฤดีรีบหลบออกทางด้านหลังร้านค่ำวันนั้นดร.ภากรนั่งอยู่ในห้องทำงานที่บ้านเขากำลังเขียนจดหมายยาวอธิบายทุกอย่างตั้งแต่ต้นทั้งความผิดพลาดของเขาและข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่เขามีสมฤดีพรุ่งนี้ผมจะแถลงข่าวยอมรับทุกอย่างหนูจะอยู่เคียงข้างอาจารย์ค่ะเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะขณะเดียวกันที่ศาลากลางจังหวัดการประชุมฉุกเฉินก็กำลังดำเนินไปผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการกำลังถกเถียงกันอย่างหนักว่าจะต้องทำอย่างไรเราต้องทำอะไรสักอย่างชาวบ้านกำลังลุกคือถ้าเราไม่จัดการอาจเกิดจลาจลได้ผมเข้าใจแต่เราก็ต้องระวังอย่าให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไปมากกว่านี้ผู้ว่าราชการเอ่ยขึ้นในที่สุดที่ประชุมก็ตกลงที่จะประกาศภาวะฉุกเฉินในพื้นที่และขอความช่วยเหลือจากส่วนกลางแสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปสว่างวาบในห้องแถลงข่าวของมหาวิทยาลัยดร.ภากรยืนอยู่หลังโพเดียมมือสั่นเทาขณะอ่านแถลงการณ์ผมดร.ภากรนักวิจัยประมงขอยอมรับว่าเป็นผู้นำปลาเขี้ยวทองเข้ามาในระบบนิเวศของเราผมขอกราบขออภัยต่อทุกท่านที่ได้รับผลกระทบครับเสียงโห่ร้องและตะโกนด่าทอดังขึ้นจากผู้สื่อข่าวและตัวแทนชาวบ้านที่เข้ามาร่วมการแถลงข่าวสมฤดียืนอยู่มุมห้องมองอาจารย์ของเธอด้วยความเป็นห่วงและภาคภูมิใจในเวลาเดียวกันในขณะเดียวกันที่ศาลากลางจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดก็กำลังประชุมฉุกเฉินกับทีมงานผู้เชี่ยวชาญจากกรมประมงและนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยหลายแห่งการถกเถียงดำเนินไปอย่างเข้มข้นในขณะที่นอกอาคารเสียงประท้วงของชาวบ้านก็ดังขึ้นเรื่อยๆและในค่ำคืนนั้นดร.ภากร
นั่งอยู่ในห้องพักที่มหาวิทยาลัยเขาถูกขอให้อยู่ที่นี่เพื่อความปลอดภัยหลังจากมีการข่มขู่จากชาวบ้านที่โกรธแค้นอาจารย์คะหนูเอาข้าวมาให้ค่ะอาจารย์ต้องกินข้าวบ้างนะคะขอบใจนะสมฤดีแต่ตอนนี้ผมกินอะไรไม่ลงจริงๆอาจารย์คะหนูภูมิใจในตัวอาจารย์มากนะคะที่กล้ายอมรับความผิดแล้วเราจะสู้ไปด้วยกันขณะที่ทั้งสองพูดคุยกันทีวีในห้องก็ฉายภาพข่าวด่วนมีรายงานว่าพบศพชาวประมงลอยอยู่ในแม่น้ำสายบุรีคาดว่าถูกปลาเขี้ยวทองฝูงใหญ่เข้าทำร้ายดร.ภากรหน้าซีดเผือดเขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่านี่มันเลวร้ายกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีกผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเขาลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและคว้ากระเป๋าเอกสารสมฤดีเรามีงานต้องทำเราต้องหาทางแก้ปัญหานี้ให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามจากนั้นทั้งสองก็เดินออกจากห้องพักมุ่งหน้าสู่ห้องปฏิบัติการโดยไม่รู้ว่ากำลังเผชิญกับอะไรในวันข้างหน้าแสงไฟในห้องปฏิบัติการสว่างจ้าแม้จะเป็นยามดึกดร.ภากรและสมฤดีกำลังทำงานอย่างหนักศึกษาตัวอย่างปลาเขี้ยวทองและทดลองวิธีการต่างๆเพื่อควบคุมประชากรอาจารย์คะหนูพบบางอย่างแล้วดูเหมือนว่าปลาเขี้ยวทองจะมีจุดอ่อนต่อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่พบในแม่น้ำของเราค่ะภายในไม่กี่ชั่วโมงดร.ภากรและทีมงานก็พร้อมที่จะปล่อยแบคทีเรียลงไปในแม่น้ำแต่พวกเขาก็ต้องเผชิญกับกลุ่มชาวบ้านที่กำลังเทยาเบื่อลงไปในแม่น้ำเช่นกันความตึงเครียดที่ริมแม่น้ำสายบุรีถึงจุดสูงสุดดร.ภากรยืนอยู่ระหว่างกลุ่มชาวบ้านที่ถือถังยาเบื่อและทีมนักวิจัยของเขาที่เตรียมปล่อยแบคทีเรียลงในแม่น้ำผมขอร้องละให้โอกาสนักวิทยาศาสตร์แก้ปัญหานี้ยาเบื่อจะทำลายทุกอย่างไม่ใช่แค่ปลาเขี้ยวทองนะแล้วเราจะเชื่อใจคุณได้อย่างไรล่ะคุณเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ทั้งหมดแต่อาจารย์กำลังพยายามแก้ไขอยู่นะครับทุกคนเราทำงานหนักมาตลอดเลยนะครับใช่ค่ะทุกคนฟังอาจารย์ก่อนนะคะในขณะที่ทุกคนกำลังถกเถียงกันเสียงตะโกนดังก็ดังมาจากเด็กชายที่อยู่ริมแม่น้ำดูนั่นสิในน้ำทุกคนหันไปมองเห็นปลาเขี้ยวทองฝูงใหญ่กำลังว่ายวนเวียนอยู่ใกล้ๆราวกับรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นดร.ภากรรู้ว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายเขาคว้าถังแบคทีเรียและวิ่งลงไปในแม่น้ำทุกคนตะโกนห้ามแต่เขาก็ไม่สนใจถ้ามันไม่ได้ผลผมจะเป็นคนแรกที่รับผลกรรมนี้เองเขาตะโกนพลางเทแบคทีเรียลงไปในน้ำทันทีทุกคนยืนตะลึงมองดูดร.ภากรท่ามกลางฝูงปลาเขี้ยวทองมากมายน้ำเริ่มเปลี่ยนสีเล็กน้อยเมื่อแบคทีเรียแพร่กระจายชั่วโมงแรกผ่านไปอย่างเคร่งเครียดไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แล้วในชั่วโมงที่2ปลาเขี้ยวทองเริ่มแสดงอาการผิดปกติบางตัวลอยขึ้นมาเหนือน้ำมันได้ผลด็อกเตอร์มันได้ผลแล้วสมฤดีร้องขึ้นอย่างตื่นเต้นผ่านไป24ชั่วโมงปลาเขี้ยวทองจำนวนมากก็ลอยตายเกลื่อนแม่น้ำแต่ปลาชนิดอื่นๆและสิ่งมีชีวิตในน้ำนั้นเหมือนว่าจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆทีมนักวิทยาศาสตร์จากกรมประมงยืนยันว่าแบคทีเรียนี้มีผลเฉพาะกับปลาเขี้ยวทองเท่านั้นชาวบ้านเริ่มโห่ร้องด้วยความยินดีผู้ใหญ่สนเดินเข้ามาหาดร.ภากรที่เพิ่งขึ้นจากน้ำตัวเปียกโชกผมขอโทษที่ไม่เชื่อคุณและขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆดร.ภากรยิ้มอย่างอ่อนล้าผมเป็นคนทำให้เกิดเรื่องนี้ผมต้องเป็นคนแก้ไขให้ได้ครับ
ในวันต่อมาทีมนักวิจัยและชาวบ้านร่วมกันเก็บซากปลาและทำความสะอาดแม่น้ำเริ่มต้นกระบวนการฟื้นฟูระบบนิเวศที่ศาลากลางจังหวัดก็มีการประชุมเรื่องการวางแผนระยะยาวทั้งการฟื้นฟูแม่น้ำและช่วยเหลือชาวประมงที่ได้รับผลกระทบและมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกดร.ภากรได้รับเชิญให้ไปบรรยายในมหาวิทยาลัยหลายแห่งเล่าถึงบทเรียนจากเหตุการณ์นี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของจริยธรรมในการวิจัยและความรับผิดชอบต่อสังคมแม้ว่าชีวิตจะเริ่มกลับสู่สภาวะปกติแต่เรื่องราวของปลาเขี้ยวทองยังคงเป็นบทเรียนสำคัญเตือนใจถึงผลกระทบต่อการกระทำของมนุษย์และสิ่งแวดล้อมรวมถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันในยามวิกฤตจบบริบูรณ์